วัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแม่ยะนะครับซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และมีความสูงพอสมควรสำหรับทางเข้านั้นค่อนข้างชันนะเหมือนเราขับขึ้นดอยอินทนนท์เลยแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านล่างของน้ำตกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปที่ด้านบนเดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของน้ำตกกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปเลยครับขณะนี้ก็เดินทางจะไปน้ำตกชั้นบนนะครับซึ่งก็เป็นหินค่อนข้างจะลื่นนะถ้าเดินนี่พูดต้องระวังเลยเพราะว่าผมลื่นมาแล้วรอบหนึ่งดีว่ากล้องไม่เป็นอะไรนะครับจะเป็นสะพานไม้เก่าๆตอนนี้ผมก็มาถึงน้ำตกแม่ยะแล้วนะครับซึ่งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มากมีก้อนหินและหลายชั้นนะครับที่น้ำตกไหลผ่านลงมานะครับ